เนี่ยมันเดินแล้วเนี่ยดูเวลานี่สิขึ้นได้ไหมไม่งั้นผมไม่ได้รูปเลยแกว้ามีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยจะมากินในหมอกด้วยเหรอโอ้โหโอ้ยมองไม่เห็นเลยแล้วไปชมวิวอะไรเนี่ยจะมองระวังรถข้างหน้าตกไปด้วยไอ้น้ำตกอยู่ไหนไปกันบ้านโนนสมบูรณ์อะไรหยุดก็กดหยุดผมเนี่ยเดี๋ยวดูหมอกอีกตื่นไหมภูเรือ18กิโลโอ้ยเจอหมอกแล้วกลับมาไม่เจอฝนไม่ตกโอ้เมื่อคืนฝนตกเช้าฝนตกโอ้โหหมอกไหลเลย แกมือตื่นเลยมันนะโอ้โหโอ้ยไม่เห็นทางเลย